วัสดีครับผมโตโร่ โคโมสึกับโคโมสึกันดั้มชาแนลในซีรีส์กันพาบ้านๆเอพิโซดนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับกันพาตัวนี้ครับผมเป็น MG Master Grade Strike Freedom Gundam ตัวนี้เป็น MG ตัวแรกของผมเลยเพราะว่าหลังจากที่ผมต่อ RG S-Ray ซึ่งผมมีความรู้สึกว่ามันเล็กเกินไปมันไม่ไหวจริงๆสำหรับคนที่มือใหม่อย่างผมแล้วก็อายุขนาดนี้40 กว่าก็ลองดูจากคำแนะนำของเพื่อนผมคนหนึ่งนักวิ่งซึ่งมีชื่อเสียงมากแบนบลูเขาแนะนำว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าไม่ไหวจริงๆลองดู MG ไหม MG เป็นกันพลาที่ขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยในเรื่องของตัวประกอบชิ้นส่วนต่างๆการต่อรายละเอียดก็มีเยอะแต่ไม่ได้เรียกว่าละเอียดยิบแค่ละเอียดเยอะดังนั้นแหละถ้าตัว RG เนี่ยจะเป็นลักษณะของละเอียดยิบมันต้องมีความประณีตในการเล่นการจับเพราะบางครั้งมันจะมีการหลุดได้ส่วน MG รายละเอียดเยอะและชิ้นส่วนเรามาวิเคราะห์แล้วว่าชิ้นส่วนก็ไม่น้อยทีเดียวดังนั้นเนี่ยเวลาเราจัดท่าจัดทางแขนขาขยับเนี่ยน่าจะรู้สึกว่ามันมีความสวยงามของตัวของมันเองแล้วก็สำคัญคือไซส์จะใหญ่ขึ้นกว่า RG เยอะแล้วก็เวลาเราจับขยับเนี่ยมันจะเขาให้คำนิยามว่ามันจะเต็มไม้เต็มมือมากกว่าเดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่ามาดูตัวกล่องกันเลยเป็นนี่ฟอร์ Strike Freedom Gundam กับหัวไหมไม่กับหัว Strike Freedom Gundam กล่องเป็นลักษณะนี้ MG กล่องใหญ่มากเลยตอนที่มาส่งครั้งแรกอันนี้ส่วนใหญ่ผมซื้อทางออนไลน์มาแหละผมไม่ได้ออกไปเดินซื้อร้านหน้าร้านหรอกอุปกรณ์พวกนี้เวลาส่งมาทางเรียกว่าน่าจะเป็นตัวเคอรี่มั้งที่ส่งวันนั้นส่งมากล่องใหญ่มากตัวเนี้ยกล่องใหญ่และกล่องที่บรรจุกล่องกันพากันดั้มตัวเนี้ยก็ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกตอนแรกเปิดมาตกใจคนที่บ้านตกใจคิดว่าซื้อทีวีใหม่ที่ไหนได้บอกเขาให้เปิดออกมาเป็นตัว MG ตัวนี้เกือบเป็นเหมือนกันเรามาดูกันแล้วว่าตัวกล่องคู่มือเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาดูสิดูสินี่เลยเป็น MG Master Grade อยู่ในซีรีส์ของ Gundam Seed ตัวซีรีส์ Seed นี่เขาว่าสนุกมากจริงต้องพูดว่าเขาว่านะเพราะผมเองเนี่ยอยากจะดูหลายครั้งแต่ยังไม่ได้ดูเลยทั้ง Gundam Seed แล้วก็ Seed Destiny แต่คิดว่าน่าจะสนุกจริงๆแหละเดี๋ยวต้องไปหามาดูเป็น Strike Freedom Gundam อันนี้เป็นกล่องนี้เป็น Full Burst Mode ก็คือผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์แหละอุปกรณ์ในตัวของการวิปอนการใช้งานการสู้รบต่างๆมีโล่แสงบีมแล้วก็จะบอกคร่าวๆในตัวของกล่องครับจุดเด่นนี่กล่องเลยตัวนี้ที่มีน้อยตัวนักของการพาที่จะมีก็คือสีทองเคลือบสีทองเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสีทองนี่พอต่อแล้วออกมาแล้วเป็นยังไงมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างอันนี้คู่มือค่อนข้างจะหลายหน้าเลยแหละเพราะว่าตัวของ MG นี่ชิ้นส่วนก็ไม่ใช่น้อยแล้วก็ตัวพาร์ทเสริมต้องเรียกว่าอย่างเช่นฟันแนลที่เอามาใช้เอามาต่อหรือเป็นตัวฐานรองต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดในตัวของการรีวิว MG ตัวนี้กันเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของนี่ก่อนแล้วกันนี่ปุ๊บคู่มือก็จะเป็นในเรื่องของก็จะมีบอกชิ้นส่วนคร่าวๆแล้วก็บอกคำแนะนำ instruction ต่างๆว่าsymbol ในคู่มือนี้มีข้อควรระวังอะไรบ้างซึ่งมันจะเป็นพื้นฐานของตัวคู่มือของบันไดนะครับแล้วก็จะมีตัวฐาน
MG ตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นอะไร Action Base ให้มาด้วยซึ่ง Action Base ของตัว Sight Freedom นี่ก็จะมีเพิ่มให้ในส่วนของ Action Base ที่เป็น Funnel เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยคู่มือสวยงามแล้วก็ละเอียดทีเดียวสวยมากเยอะมากนี่ส่วนของ Wing Unit หน้ากลางก็จะเป็นสีมาดูกันเร็วๆเลยจะเห็นว่ามีส่วนของวิปปอนหลายหน้าเลยส่วนของตัววิงยูนิตก็หลายหน้านี่สังเกตว่านี่นะครับ Action Base ของSight Freedom นี่ก็จะมีส่วนที่เป็นเสียบตัว Funnel สำหรับใช้ในการลบออกมาด้วยถ้าต่อครบแล้วเนี่ยก็น่าจะใช้พื้นที่ที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวส่วนการติดสติ๊กเกอร์ดีคอลก็จะมีดีคอลทั้งดีคอลขูดแล้วก็เป็นดีคอลแบบใสแบบเคลียร์หรือสติ๊กดีคอลก็จะมีเหมือนกันจะเห็นว่าตัวเวอร์ชันนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยดีคอลที่บอกการต่อเนี่ยมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นจะเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าถึงจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีตัวอักษรที่เป็นญี่ปุ่นกำกับอยู่ซึ่งตัวอักษรเนี่ยมันจะปรากฏอยู่ในดีคอร์ด้วยอย่างเช่นตัวอย่างเช่นเห็นไหมนี่ตัวนี้ในดีคอร์ก็จะเป็นรูปวงกลมแล้วก็จะเป็นตัวนี้อยู่ดังนั้นการโยงจับคู่พาร์ทต่างๆกับดีคอร์เนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่เพียงแต่ว่ามันจะมีตัวอักษรบางตัวที่คล้ายๆคลึงกันแต่เราต้องสังเกตให้ดีบางคนที่ไม่คุ้นกับตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีงงได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันติดตัวไหนกันแน่สุดท้ายของคู่มือส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นโค้ดสีเนาะโค้ดสีสำหรับคนที่ชอบในการทำสีใหม่พ่นสีใหม่มีทั้งสีของตัวของการพลาเองก็สีของตัวฟิกเกอร์ที่แถมมาก็จะเป็นไพลอตของเมอร์บิสุดตัวนี้นะครับคู่มือก็ค่อนข้างจะมีสีสันสวยงามเลยสุดยอดทีเดียวนี่เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพาร์ทต่อไปเราจะมาดูในส่วนของการรีวิวตัวกันดั้ม MG ตัวนี้ว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรความงามต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละส่วนเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ผมได้ทำข้อผิดพลาดหรือปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทำการแก้ไขอย่างไรบ้างเรามาดูในส่วนของตัวกันดั้ม Sight Freedom กันดั้มตัวนี้กันเลยครับไปมาเริ่มกันเลยผมขออนุญาตถอดวิงยูนิตก่อนแล้วกันตัว MG ตัวนี้เนี่ยเป็น MG ตัวแรกของผมที่ผมซื้อเอามาต่อจริงๆแล้วพูดถึงก็สภาพบอกตรงว่าน่าจะต้องเรียกได้ว่าเล่นจนยับเยินมาละแต่ผมชอบในเรื่องของข้อต่อต่างๆถึงแม้ว่าจะเล่นจนเละเทะยังไงก็มันก็ยังมีความฝืดในตัวของมันอยู่มันแน่นฝืดแต่ขยับได้ค่อนข้างที่จะเหมือนใหม่เลยแหละเหมือนตอนที่เพิ่งต่อใหม่ๆเราโครสอัพมาดูกันใกล้ๆเลยแล้วกันว่าแบบนึงขอปรับโฟกัสนิดนึงแล้วกันโอเคส่วนของหัว
ชัดๆเลยก็จะพบว่าเขาสวยงามส่วนตาก็จะเป็น foil sticker ก็พอติดแล้วก็ต่อมาแล้วก็เห็นชัดทีเดียวถ้าเราสะท้อนกับแสงก็สวยงามก็จะมีส่วนของแขนมาดูแขนขยับหมุนพับเดี๋ยวดูพับก่อนด้วยกันบางคนชอบพับงอยเยอะแต่นี่จะเห็นว่ามันมีติดส่วนพับได้ประมาณนี้นะครับขออนุญาตปิดประกาศก่อนเพราะมันติดส่วนนี้เท่านั้นเองมือนี่ผมชอบมากเลยสีเป็นสีทองแล้วก็เป็นสีทองเคลือบพลาสติกอีกทีหนึ่งจะเห็นว่าส่วนมือนี่จะแยกเป็นนิ้วนี่ส่วนของนิ้วชี้ไม่ใช่ส่วนของนิ้วโป้งแล้วนิ้วชี้แยกกันส่วน3นิ้วที่เหลือก็จะติดกันขยับไปพร้อมกันอย่างนี้แต่ว่าที่ชอบเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะขยับแยกแต่ละอันเนี่ยเรียกว่าความแข็งของข้อนิ้วเนี่ยก็ยังอยู่ครับเราสามารถจับดาบจับปืนได้ไม่หลุดแล้วก็ล็อกปืนค่อนข้างจะพอดีไม่มีปัญหาในการถืออาวุธเลยมีส่วนที่เป็นสีทองในทุกๆรายละเอียดของตัวของโครงแล้วก็ส่วนอันนี้สามารถเปิดได้แล้วก็ใส่โล่แสงเดี๋ยวเราจะมาลองใส่โล่แสงอีกทีนึงก็แล้วแต่นะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแต่ว่ามันโอเคเลยนะสวยดีมันเป็นเหมือนกลไกนิดนึงปั๊บนี่เปิดได้2 ข้างเลยเปิดได้ส่วนของตรงนี้เราเปิดได้ด้วยถามว่าปกติก็ถอดได้อยู่แล้วจะบอกทำไมเปิดได้ด้วยแต่ว่ามันมีนัยยะของการถอดอยู่สักครู่นะเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูครับพอถอดส่วนนี้เป็นกระโปรง2 ชิ้นแล้วก็ตัวครอบ1 ชิ้นออกแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะขยับปืน2 ข้างเข้าหากันได้ผมกดนี้ก่อนปุ๊บมา
บหน่อยเราขยับให้มันเป็นลักษณะนี้ครับแล้วก็ส่วนที่เหลือตรงนี้เราก็จะเอาตัวของบีมไรเฟิลเก็บข้างๆได้ปุ๊บสวยงามเข้าไปอีกนี่เก็บข้างๆก็เนื่องจากสีของตัวบีมไรเฟิลเป็นขาวแดงแล้วก็น้ำเงินสีเดียวกับตัวของกันพลาทำให้ติดข้างๆแล้วก็ผมว่าก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเวลาผมจะไม่ค่อยเก็บไปข้างหลังเพราะว่ามันจะดูวุ่นวายกับขาเวลาคุณขยับไปข้างหลังเนี่ยมันจะวุ่นวายกับขาหน่อยผมก็เลยตัดสินใจเอาไว้ข้างๆดีกว่าจุดต่อไปที่จะเอามาดูก็คือจุดของข้อเท้านี่ข้อเท้าปึ๊บหมุนฝืดพอสมควรข้อเท้าสลับซ้ายขวาแต่ขึ้นบนกับลงล่างนี่ผมว่าน่าจะต้องเสริมละอาจจะใช้ตัวกาวร้อนทาลงไปบนเขาเรียกอะไรเดือยของตัวข้อเท้าตรงนี้แล้วเราก็เอาทิชชู่ซับให้ตัวของเดือยมันมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ไม่ให้กาวร้อนมันไปสัมผัสกับตัวชิ้นงานอีกฝั่งหนึ่งซึ่งถ้ามันไปโดนชิ้นงานอีกฝั่งนี่ถึงกับขั้นที่เรียกว่าขยับไม่ได้เลยทีเดียวอันนี้ต้องระวังหน่อยก็จะเห็นว่าตัวของวิงยูนิตนี่เป็นลักษณะส่วนประกอบก็คือจะมีส่วนของที่เป็นคอไว้ติดส่วนที่ปีก4ชิ้นแล้วก็ปลายปีกแต่ละชิ้นก็จะเป็นฟันแนลถอดได้ปุ๊บยิงฟันแนลฝักนี่ถอดได้ชิ้นถอดได้แล้วก็ส่วนที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างฟันแนลกับตัวปีกนี่สามารถขยับได้เข้าออกสำหรับคนที่บางคนชอบเป็นสีทองให้มันแลบๆออกมาอย่างนี้ก็สวยดีหรือบางคนไม่เอาก็ใส่คืนได้ใส่คืนได้แตกต่างสองข้างเนาะสำหรับใส่คืนแล้วก็ยืดออกก็ไม่ได้ว่าจะยืดออกแบบง่ายๆหรือหลวมๆเนาะผมว่ามันเป็นล็อกที่ค่อนข้างจะแข็งข้อดีของมันก็คือยังไงเสียมันไม่ยืดหดอยู่ละถ้าคุณจะยืดก็ยืดเลยมันก็ค้างอยู่เพราะล็อกมันค่อนข้างจะแข็งพอสมควรนี่ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอมันเป็นส่วนที่ชิ้นยืดหดแล้วมันก็จะหลวมแต่ว่าผมว่ามันโอเคเลยทีเดียวส่วนปีกขยับก็จะได้ออกมาประมาณนี้สวยงามในกล่องนอกจากที่จะมี2ชิ้นแล้วเนี่ยผมยังมีส่วนไหนบ้างที่ยังไม่ได้ต่อหรือยังไม่ได้เอามาแสดงให้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนอกจากนี้ก็ยังมีตัวของเป็นโล่แสงสวยอีกแบบนึงเนาะแล้วยิ่งคู่กับตัวของบีมเซเบอร์ก็จะยิ่งสวยอีกซอส2ปึ๊บบีมไรเฟิล
คู่นี่เป็นอันนี้นี่ปรับส่วนของนี่เป็นตัวต่อ panel ตัวยึดฐาน action base ตัวนี้ ไซส์ฟิดอมตัวนี้เนี่ยตัววิงยูนิตค่อนข้างจะใหญ่ ดังนั้นปัญหาของตัวข้อเท้า จะมีเยอะเลยถ้าต้องการที่จะใส่อุปกรณ์ทุกอย่างไว้ให้เขานี่จะเห็นว่าเล่นไปสักพักหนึ่งของผมนี่ได้ละมีแค่จุดเดียวแหละครับที่เป็นจุดที่เรียกว่ามันข้อต่อมันหลวมเริ่มกำลังหลวมละแต่ตัวอื่นยังโอเคเหมือนเดิม ดังนั้นน่ะจุดนี้เราก็ใช้ action base เข้ามาช่วยได้เพราะปกติเนี่ย action base เนี่ยจะทำให้ตัวกันพาของเราเนี่ยมีเลือกท่าในการใส่ท่าได้มากขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า action base ตัวเนี้ยเราจะมาต่อกันเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ปึ๊บ
ล่าเนาะเป็นของดีคอลครับดีคอลเป็นดีคอลใสก็คือสังเกตดูว่าตรงขอบเนี่ยจะเป็นรอยยับรอยที่ดีคอลเสียรูปต่างๆครับพอเราแปะลงบนตัวกันพลาแล้วก็มันมีรอยไม่สนิทแต่เราไม่ได้สังเกตเมื่อเราพ่นเคลียร์ทับลงไปไอ้ตรงรอยที่เพเยอต่างๆเนี่ยครับมันก็จะโดนตัวสเปรย์น่าจะเป็นเคลียร์ด้านหรือเคลียร์เงาเนี่ยจับที่ขอบที่เข้าไปจะผิดหรือเปล่านี่จะเป็นรอยเพเยอนี่ซึ่งถ้าเป็นรอยนี้ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วเนื่องจากตัวของเราออกสเปรย์เข้าไปติดอยู่ในเนื้อของสติ๊กเกอร์ครับทำอะไรไม่ได้แล้วก็คือที่หนึ่งมีมาที่เจอกันบ่อยๆสำหรับอันนี้เป็นดีคอลเห็นไหมดีคอลขูดนี่เดี๋ยวส่วนหลังเราจะมาพูดกันว่าดีคอลต่อยางติดยังไงแล้วก็มาเปรียบเทียบเลยว่าข้อดีข้อเสียความยากง่ายต่างๆเป็นยังไงบ้างแต่ดีคอลขูดนี่มันค่อนข้างจะสวยเลยเพราะมันไม่มีขอบโดยข้างแต่มันก็ติดยากพอสมควรเนาะเรื่องของการฉีดขัดมันเนี่ยง่ายเลยล่ะข้อเสียที่แตกต่างออกไปจากอันอื่นเพราะว่าส่วนของการผ่าตัวนี้ก็คือสังเกตว่าตัวที่เป็นสีทองนะฮะพลาสติกที่เคลือบสีทองลงไปของสไตรป์ตัวนี้นะครับมันจะเป็นสีทองแล้วพอดูหลังเข้าพับเนี่ยมันเหมือนกับไม่สม่ำเสมอจะเป็นสีเงินด้วยอันนี้จริงๆแล้วเกิดจากมองเผินๆเนาะเหมือนกับว่าเราเล่นไปเล่นมาขยับไปใช่ไหมแล้วมันจะถลอกลอกแต่จริงไม่ใช่เพราะว่าตัวของบันไดนี้เขาออกแบบมาค่อนข้างจะลงตัวไม่มีการเสียดสีเกิดขึ้นแต่ตัวของสีที่จางลงเนี่ยมันเนื่องจากผมใช้น้ำยาเช็ดสีตัดเส้นเป็นของน้ำยาทาเล็บครับเขาเรียกอะไรน้ำยาล้างเล็บของผู้หญิงในการที่ผมต่อกันพาแรกๆเนี่ยผมใช้น้ำยาล้างเล็บในการเช็ดพอเช็ดปั๊บผมก็สงสัยมันจะต้องตัดเส้นหรือเปล่าเนาะเป็นสีทองก็เลยลองเช็ดดูนิดนึงบอกว่ามันออกทั้งหมดเลยสีทองที่เคลือบมาที่พ่นมาเนี่ยมันออกทั้งหมดเลยดังนั้นคนที่ใช้น้ำยาทาเล็บเหมือนผมต้องระวังหน่อยแต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวทินเนอร์ของทามิยะเนี่ยจะออกหรือเปล่าแต่หลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนมาใช้ตัวเนี่ยครับน้ำมันรอนสันนี่ผมไม่รู้นะว่าผมเปลี่ยนเป็นรอนสันเนี่ยหลังจากที่ผมต่อตัว MG ตัวนี้เสร็จแล้วแต่ผมไม่รู้เลยว่ารอนสันจริงๆแล้วมันทำลายสีเคลือบสีทองตรงนี้หรือเปล่าเอาเลยตั้งเลยดูนะครับว่ามันคือเราไม่ใส่ล็อกตั้งหลักไปแล้วก็ลองไปเนาะปรากฏว่าออกไหมมันก็ออกครับ จริงๆตอนแรกก็หวังว่าจะไม่ออกเนาะแต่ว่ามันก็ออกครับแต่ว่าการออกของมันเนี่ยพูดถึงมันออกแบบถนอมสีทองถนอมสีเคลือบค่อนข้างทีครับที่ผมถูกมากเลยนะผมถูกมากแล้วก็ออกแต่มันไม่ออกมากเหมือนฝั่งด้านที่เป็นน้ำยาเล็บนะครับสังเกตดูด้านน้ำยาเล็บก็จะออกเป็นสีทองเป็นเงินด้านๆแต่ถ้าว่าเราสั่งไม่ก็ออกนะครับไม่ออกแต่ก็ถูเยอะเลยนะก็จะออกแล้วก็ออกแบบไม่ได้ไม่ใช่ว่าเพราะจริงพูดถึงถ้าถูขนาดนี้เนี่ยมันน่าจะออกเยอะกว่านี้นี่ออกในส่วนที่เป็นขอบมุมนี่แหละครับน่าจะชัดแต่ถ้าเทียบกับฝั่งนี้เห็นไหมมันออกแบบไม่เกรงใจคนซื้อเลยเนาะโอเคครับก็น่าจะมี2จุดเท่านี้แหละครับที่ผมจะแนะนำครับสำหรับตัว MG Stripe Film ตัวนี้เนี่ยก็แนะนำให้หามาซื้อหามาต่อกันได้นะครับเพราะว่าค่อนข้างจะมองลงคุ้มค่าจริงการโพสต้าอัตราส่วนแขนขาความเพียวความสวยงามตัวของวิดยูนิตนี่ผมว่ามันคุ้มค่าทีเดียวสำหรับใครที่กำลังจะคิดว่าจะหาต่อ MG สักตัวเนี่ยผมแนะนำกันพา MG ตัวนี้นะครับ Strike Freedom Gundam สำหรับเอพิโซดต่อไปเราจะมาดูกันว่ากันพาบ้านๆในซีรีส์นี้จะเสนอเรื่องอะไรต่อไปถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปที่ผ่านๆมาไม่ว่าเอพิโซดตั้งแต่โพล็อกมาถึงตรงนี้
คิดว่ามันดีมีประโยชน์แล้วก็อยากจะให้มีต่อไปเนี่ยนอกจากดูพิจารณาแล้วก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันในเอพิโซดหน้าครับผมตัวละครสึกสวัสดีครับ